สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับโบในช่อง It's Bo Lady วันนี้โบจะมาแชร์ประสบการณ์การเลิกทานเนื้อสัตว์ของโบนะคะเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง specific นิดนึงสำหรับคนที่สนใจถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้สนใจก็อาจจะฟังผ่านๆหรือว่าแมนก็รอดูเป็นวิดีโอหน้านะคะหรือวิดีโอก่อนๆของโบก็ได้วันนี้นะคะที่โบอยากจะมาแชร์เรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตอนที่โบเริ่มเลิกทานเนื้อสัตว์ใหม่ๆเนี่ยไม่มีใครมาคอยบอกหรือว่าคอยแนะนำว่าทำแล้วมันดียังไงประโยชน์มันคืออะไรเริ่มทำยังไงทานยังไงถึงจะดีต่อสุขภาพคือตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะโบก็จะคุ้นเคยกับการทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะเหมือนหลายๆคนที่เราก็โตมากับการทานไก่หมูเนื้อที่บ้านเนี่ยไม่ได้ทานมังสวิรัติไม่ได้มีใครทานเจหรือว่าทานวีแกนใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนคือทานปกติหมดเลยโบก็โตมาแบบทานหมูทานไก่ทานเนื้อปกติอะค่ะพอโบอายุ25นะคะก็เป็นปีเบญจเพสคือโบก็กลัวมากเลยเพราะว่าแบบมีเพื่อนๆที่เขาอายุ25แล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมดวงไม่ค่อยดีก็เลยคิดว่าโอเคอายุ25เบญจเพสเนี่ยโบจะเลิกทานเนื้อวัวนะคะ1 ปีเต็มพอถึงวันเกิดปุ๊บคือหยุดทานไปเลยจะมีหลายๆคนที่แบบชอบกันกินเนื้อวัวมากใช่ไหมแต่ว่าโบไม่ใช่หนึ่งในนั้นเนื่องจากโบนะคะเป็นคนออกกำลังกายแล้วก็เหมือนเล่นฟิตเนสนะคะคนที่เล่นฟิตเนสจะรู้ว่าการออกกำลังกายอ่ะถ้าเราออกหนักแค่ไหนแล้วเรากินโปรตีนไม่ถึงอ่ะมันก็จะไม่ขึ้นโบก็จะต้องพยายามกินไข่แล้วก็ไก่นะคะคือแบบกินเยอะมากคือเมื่อก่อนอ่ะไม่เคยคิดเลยว่าจะเลิกกินเนื้อไก่ได้อ่ะคือไก่วันหนึ่งอ่ะกินเป็นอาหารหลักเลยอ่ะแล้วก็ไข่นะคะไข่โบเคยกินแบบ8-9 ฟองต่อวันนะคะก็คือกินเพื่อสร้างกล้ามโดยเฉพาะแต่ความขัดแย้งอย่างหนึ่งนะคะคือโบเป็นคนกลัวนกแล้วก็กลัวไก่มากเหมือนมันเป็นความกลัวมาตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่สมัยเด็กๆคืออยู่ในใจคือกลัวไก่มากนะคะแล้วก็คือตั้งแต่เด็กก็เคยคิดมาตั้งนานแล้วว่าความกลัวไก่ของเราอะแล้วเวลาเรากินคือเรากินไก่เยอะขนาดนี้เลยลองคิดเล่นๆดูว่าสักวันหนึ่งจะสามารถเลิกกินไก่ได้ไหมคือเรากลัวมันมากคือโบกลัวในความแบบมีขนหรืออะไรของเขาอย่างเงี้ยนะคะคือหน้าตาเขาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละคือมันเป็นความกลัวส่วนบุคคลอย่างหนึ่งนะคะโบก็รู้สึกว่าถ้าสักวันหนึ่งเราเลิกกินไก่ได้เนี่ยมันก็คงจะดีพออายุ25นะคะโบก็หยุดทานเนื้อวัวเนาะซึ่งพูดตรงๆเลยนะโบไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยโบพอปีที่26คือโบไม่ได้คิดว่าโบจำเป็นจะต้องกลับไปทานแล้วคือทานได้เวลาเราแบบไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะหรือว่ากับครอบครัวเพราะว่าที่บ้านคือคุณพ่ออะไรเงี้ยก็คือชอบกินเนื้อวัวมากๆพี่ชายอย่างเงี้ยค่ะคือแบบจะชอบมากก็คือกลายเป็นว่าหลังอายุ25นะคะโบก็งดทานเนื้อวัวไปเลยเลิกทานเนื้อวัวไปเลยแต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆที่ตั้งใจเลยว่าจะไม่กินอีกแล้วคือแบบโบเลี้ยงหมาตัวหนึ่งใช่ไหมคะเป็นหมายอร์กเชียร์ตัวเล็กๆเลยน้ำหนักของเขาเนี่ยโตเต็มที่แล้วแค่1 โลเท่านั้นนะคะคือมีวันหนึ่งเขาตายนะคะคือเขาเป็นหมาที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยสบายพอโบรู้สึกว่าเขาตัวเล็กมากๆมันจะต่างอะไรกันกับหมาแล้วก็ไก่แล้วก็นกแล้วก็คือโบรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกอะเขารู้สึกได้ว่าเขาเจ็บหรือว่าเขาทรมานพอหลังจากที่หมาตัวนี้ตายเนี่ยโบก็ตั้งใจที่จะทานวีแกน3 เดือนเพื่อที่จะทำบุญให้เขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบดีต่อใจตัวเองอะโบก็เลยเลิกกินเนื้อสัตว์จะบอกว่าเดือนแรกเนี่ยคือยากมากเพราะว่ากินแต่ผักผลไม้กินแต่ทุกอย่างที่เป็น plant based นะคะแล้วเราก็คือทานไม่เป็นอะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทานอะไรบ้างอาหารมันเป็นยังไงบ้างกินแต่เต้าหู้หรอหรือว่ากินอะไรได้บ้างก็คือช่วงแรกนะคะค่อนข้างยากมากเลยทำอยู่เดือนหนึ่งคนที่บ้านเริ่มบ่นแล้วเพราะว่าเวลาที่บ้านไปทานข้าวกันนะคะก็คือไม่ต้องไปก็ได้เพราะว่าทานอะไรไม่ได้เลยค่ะไม่รู้จะทานอะไรคือทานไม่เป็นนะคะทุกคนจนกระทั่งโบอะเริ่มมานั่งหาเมนูอาหารนะคะเมนูอะไรบ้างที่โบควรทาน โดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายนะต้องมานั่งรีเสิร์ชว่าเมนูอะไรบ้างให้ปริมาณโปรตีนที่เราต้องการต่อวันครบถ้วนประมาณเดือนแรกโบก็ไม่ไหวแล้วคือขอกลับมาทานไข่แล้วก็นมด้วยนะคะเหมือน2 เดือนเนี้ยก็อาจจะเป็น vegetarian นะคะหรือว่ามังสวิรัตินั่นเองก็มีทานไข่กับนมได้พยายามทานเท่าที่ทำได้แต่ว่าถ้าเกิดมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆหรือว่าไม่มีตัวเลือกให้เลือกแล้วจริงๆอ่ะโบก็จะทานเหมือนมันเป็นการแบบความไม่เคยชินมั้งคะช่วงแรกที่ทำเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะแล้วก็คนรอบตัวโบอะไม่มีใครที่เป็นมังสวิรัติหรือว่าเป็นวีแกนหรือว่าแม้แต่เพสคาทาเรียนก็คือไม่มีแล้วโบก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงถูกแล้วเราไปทานข้าวกับที่บ้านทุกคนก็คือบ่นนิดนึงทำไมเหมือนไม่ทานเนื้อไม่ทานโปรตีนเลยทานแต่ผักอย่างเดียวหรอจะพอไหมจะขาดสารอาหารหรือเปล่าคือพ่อกับแม่ก็บ่นนะคะคือโบรู้สึกว่า
การจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีเป้าหมายค่ะในใจของตัวเองมีเหตุผลสำหรับการกระทำว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้สำหรับโบเนี่ยตอนแรกเริ่มแรกเลยมันอาจจะเป็นความดีต่อใจแบบเป็นเจเพศเราอยากทำแบบทำสิ่งดีๆมันก็ลีดมาต่อที่ว่าแบบเราสงสารสัตว์แล้วเราก็รู้สึกว่าเขามีความรู้สึกเหมือนกันไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่โบก็เลยหยุดทานสัตว์นะคะพอรู้สึกว่าแบบเขาไม่ใช่อาหารของเราซึ่งมันก็ทำให้โบแบบไม่ได้รู้สึกอยากกินอ่ะมันเลยทำให้ความรู้สึกอยากกินต่างๆมันแทบจะไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่เลยเพราะว่าพอเราปรับความคิดว่าเขาไม่ใช่อาหารของเราคือโบรู้สึกว่าแบบมันก็มีอย่างอื่นให้เรากินเยอะแยะมากมายเวลาไปทานข้าวกับเพื่อนก็คือยากมากเพราะเพื่อนก็แอบเกรงใจว่าจะต้องเลือกร้านอาหารที่โบสามารถทานได้ด้วยต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็คือซัพพอร์ตแล้วก็ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรเลยก็คือเข้าใจแล้วโบไม่ใช่คนทานแบบโบสตริกมากคือแบบว่าถ้าเกิดเธอกินชาบูแล้วกินหมูคือฉันจะไม่กินกับเธออะไรเงี้ยคือก็ไม่ใช่นะคะเป็นคนที่เคี่ยได้ผัดผักใส่หมูอะไรเงี้ยโบก็เคี่ยออกกินแค่ผักได้นะคะโอเคทีนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียกันดีกว่าข้อดีของการทานแต่จะต้องบอกก่อนนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยที่โบทานเนี่ยคือโบทานเน้นเป็นบาลานซ์มากกว่าคือโบไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราเป็นวีแกนนะหรือว่าเราเป็นมังสวิรัตินั้นหรือว่าเราแบบว่าเน้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะซึ่งโบรู้สึกว่าไอการทานอาหารเนี่ยมันก็เป็นไลฟ์สไตล์มันเป็นการฝึกหัดตัวเองมันเหมือนกับการออกกำลังอะคะคือโบก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการฝึกหัดนะคะแต่ว่าโบอะก็จะมีเป้าหมายว่าสักวันหนึ่งโบแบบจะหยุดทานอาหารที่มาจากสัตว์ได้อาจจะแบบอยากเป็นวีแกนเลยอะไรเงี้ยเราเดินสายกลางดีกว่าเอาที่เรารู้สึกว่าเรากำลังพอดีแค่การที่เราคิดดีแล้วเราอยากจะทำมันก็ดีแล้วถ้าทุกคนคิดว่าเราทำคนเดียวมันจะเปลี่ยนอะไรได้ยังไงเกิดว่าเราเริ่มเปลี่ยนจากตัวเราเองแล้วทุกคนเนี่ยคิดเหมือนกันการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ค่ะตอนที่โบเริ่มทานเนี่ยคือรู้แค่ว่าเราจะต้องตัดเนื้อสัตว์ออกไปแล้วก็ไปเน้นเป็นพวกผักใบเขียวสลัดต่างๆตอนนั้นโบก็ไม่รู้ว่าโปรตีนจะได้มาจากไหนบ้างใช่ไหมโบก็ทานเป็นเต้าหู้อย่างเดียวหลายๆคนที่แพ้พวกซอยนะคะก็อาจจะทานเป็นพวกนมอัลมอนด์นมโอ๊ตเดี๋ยวนี้คือมันมีตัวเลือกเยอะมากทุกคนมีทั้งเนื้อปลอมหรือว่าแบบคือเนื้อปลอมฟังดูน่ากลัวคือเป็นเนื้อที่เป็นแบบ plant based protein นะคะผมรู้สึกว่าตอนนี้มันง่ายขึ้นมากแล้วค่ะถามว่าอาหารพวกนั้นที่เป็น substitute รสชาติมันใช่ขนาดนั้นหรือเปล่าสำหรับมันใกล้เคียงมากนะคะแต่ว่าโอ้โหจะได้กลิ่นเนื้อหรืออะไรขนาดนั้นมันก็ไม่มีทางจะเอามาแทนได้ 100% แต่ก็ถือว่าทำให้ใช้ชีวิตชาววีแกนง่ายขึ้นมากๆแล้วค่ะปัจจุบันนะคะโบทานจะเน้นเป็นอาหารโฮลฟู้ดค่ะโบไม่ได้มีแบบคือที่บ้านก็คือรู้สึกว่ามันใช้ชีวิตยากมากๆเพราะฉะนั้นเวลาแบบโบออกไปทานข้าวกับที่บ้านนะคะซึ่งทุกคนไม่มีใครทานแบบโบเลยโบก็จะมีกินเนื้อปลาบ้างนะคะสัตว์น้ำบ้างอะค่ะ occasionally ตามโอกาสไปแต่ว่าไม่ได้เน้นนะคะคือจะพูดว่ายังไงดีอะคือทานได้แต่ถ้าเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยงค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่ามีเขาเอาของมาเสิร์ฟบนโต๊ะเราที่บ้านไปกินกันแล้วคือเขาแบบทานกันไม่หมดเพราะว่าสั่งเยอะอะไรเงี้ยค่ะคือโบก็จะทานนะคะทานบ้างเพราะว่ายังไงเขาก็ตายมาแล้วคือโบก็จะไม่ได้รู้สึกว่าแบบต้องทิ้งก็บางทีมันก็ไม่ได้ strict แบบนั้นนะคะโบรู้สึกว่าเอาอันที่สบายใจโบเน้นทำกับข้าวเองที่บ้านนะคะเป็นแบบ whole food plant based อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นส่วนใหญ่เพื่อที่จะได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะคะโอเคทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียนะคะของการเลิกกินเนื้อของโบดีกว่าคืออย่างแรกที่โบเห็นเลยชัดๆเลยก็คือโมเป็นคนมีผดนะคะจะมีสิวผดตรงหน้าผากแต่ก่อนหน้าเนี้ยคือตอนเด็กๆโบจะเป็นผื่นตามแบบพวกข้อพับอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็จะเป็นเด็กแบบชอบเกาอะไรอย่างเงี้ยคนแพ้ผิวแพ้ง่ายพอโตมาได้ประมาณนึงคือโบเลิกทานนมไปเลยแล้วผื่นพวกนั้นมันก็หายไปค่ะก็คือรู้สึกว่าดีขึ้นเพราะฉะนั้นนมเนี่ยเป็นอะไรที่โบก็ไม่ค่อยจะเน้นนะคะแต่ว่าทานได้อยู่โบรู้สึกว่าโบเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะของพวกผื่นโดยเฉพาะบนใบหน้าเนี่ยไม่ได้เยอะหรือว่าไม่ได้เป็นผื่นแพ้น่ากลัวเหมือนที่เคยเป็นอีกแล้วนะคะแล้วก็ไม่ค่อยแบบ break out อะไรเงี้ยค่ะก็คือแทบไม่มีเลยโอเคอย่างต่อไปนะคะคือประจำเดือนนะคะคือโบเนี่ยเป็นคนที่ไซเคิลไม่ค่อยปกตินะคะเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วบางทีมันก็หายไปเลย6 เดือนบางทีก็หายไป3 เดือนบางทีมาแบบเหมือนจะช็อกอะทุกคนคือมันโหดมากนะคะแล้วมันก็ทำให้เราแบบเพลียหรือว่าเสี่ยงที่จะช็อกได้นะคะซึ่งโบเคยเป็นแบบเนี้ย2 ครั้งใหญ่ๆในชีวิตคือรู้สึกว่าเฮ้ยตกใจมากน่ากลัวก็ไปหาคุณหมอนะคะคุณหมอก็จะให้ทานยาปรับฮอร์โมนแต่ว่าสุดท้ายคือโบก็เลิกทานยาแผนปัจจุบันนะคะแต่ว่าโบเลือกการไปหาหมอจีนแทนทีนี้พอโบไปหาคุณหมอจีนทุกครั้งเวลาคุณหมอเช็คเนี่ยคุณหมอเขาจะเช็คลิ้นนะคะเขาจะบอกว่าให้ดูสีลิ้นของตัวเองถ้าเกิดว่าสีลิ้นเป็นสีชมพูดูสุขภาพดีก็คือโอเคแต่ว่าถ้าตัวไหนลิ้นเป็นฝ้ามันจะบอกได้ว่าช่วงนี้อาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีดื่มน้ำน้อยพักผ่อนน้อยเครียดโบรู้สึกว่าตั้งแต่ที่โบทานอาหารแบบนี้ไซเคิลของโบปกติขึ้นนะคะเป็นเดือนครึ่ง2 เดือนประมาณเนี้ยค่ะคือไม่ห่างเกินนี้แล้วก็ความลิ้นฝ้านะคะก็คือ
รู้สึกว่าไม่ค่อยมีร่างกายโดยรวมดีขึ้นประจำเดือนก็มาตรงขึ้นปกติขึ้นผลก็อาจจะแล้วแต่แตกต่างกันไปแต่ละบุคคลนะคะยังไงเพื่อนๆก็ลองเช็คดูถ้าเกิดสนใจอยากจะลองทำนะคะอย่างต่อไปค่ะคือโบรู้เลยว่าทุกวันนี้โบไม่ค่อยร้อนในแต่จริงๆแล้วร้อนในก็อาจจะมาจากหลายสาเหตุมากนะคะทานของเย็นเกินไปทานของหวานทานน้ำตาลมากเกินไปทานของทอดมากเกินไปเมื่อก่อนโบเป็นร้อนในบ่อยมากทุกคนกัดปากแล้วชอบแบบเป็นแผลเมื่อก่อนเป็นประจำทุกคนเดี๋ยวนี้แทบไม่เป็นเลยพูดถึงร้อนในแทบไม่มีเลยเวลารีบทานอาหารเคี้ยวเร็วๆก็คือมีกัดบ้างอีกวันหนึ่งมันก็หายไปแล้วซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่สังเกตได้นะคะสมัยก่อนโบเป็นคนท้องอืดจากนมบ่อยมากคือมันมีอาหารหลายสิ่งมากที่เราอาจจะไม่คิดว่ามีนมอยู่ในนั้นนะคะแต่ว่ามันมีอยู่ค่ะเป็นคนท้องอืดมากท้องอืดง่ายเซนซิทีฟต่ออาหารบางอย่างค่อนข้างน่ารำคาญพอสมควรนะคะเดี๋ยวนี้ถือว่าน้อยมากมีเป็นช่วงๆนะคะแล้วอาจจะเกี่ยวกับฮอร์โมนหรืออะไรหลายๆอย่างที่5นะคะอย่างที่5ที่โบรู้สึกได้เลยก็คือผิวดีขึ้นคือช่วงที่โบทานวีแกนไม่ได้เจอเพื่อนพักหนึ่งเพราะว่าเพื่อนก็ไม่กล้าชวนเราก็ไม่กล้าออกแล้วพอกลับมาเจอเพื่อนอีกทีนึงคือเพื่อนทักเลยว่าแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมผิวดีขึ้นคืองงมากเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็อยู่บ้านอย่างเดียวหรือว่าอาจจะไม่โดนแดดก็ไม่รู้คือโดยรวมโบก็รู้สึกว่าร่างกายสะอาดขึ้นก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราทานผักผลไม้มากขึ้นเยอะขึ้นหรือเปล่าจุดด่างดำแบบลอยๆเล็กๆอะค่ะมันก็อาจจะเหมือนลดลงไปเองโดยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือสาเหตุอะไรนั่นแหละก็คือทุกคนทักถามว่าตัวเรารู้สึกได้ไหมก็รู้สึกได้บ้างแต่ว่าไม่ได้แบบหุยชัดขนาดนั้นเพราะว่าอันหนึ่งก็คือผื่นไม่ค่อยมีแล้วมันก็ค่อนข้างเคลียร์นะคะแล้วก็อย่างอื่นโดยรวมก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นข้อที่6นะคะมีสติในการกินมากขึ้นโบรู้สึกว่าโบกินดีกว่าตอนกินอาหารปกติคุณทานเนื้อสัตว์อาจจะไม่ได้ทำให้แข็งแรงก็ได้มันอยู่ที่ว่าเราเลือกกินอาหารยังไงเราเลือกทานครบหมู่หรือเปล่าก่อนคือโบไม่ได้มานั่งสนใจในดีเทลทุกวันนี้ก็คือค่อนข้างเอาใจใส่ในรายละเอียดอย่างต่อไปนะคะชัดเจนมากๆเลยก็คือขับถ่ายดีขึ้นมากๆเข้าห้องน้ำเป็นเวลามากตื่นเช้ามากเนื่องจากว่าปวดท้องอันนี้เกี่ยวกับการดื่มน้ำด้วยคือการดื่มน้ำมันช่วยด้วยนะคะมันไม่ใช่แค่ว่าทานผักอย่างเดียวทุกอย่างจะรับรื่นนะคะก็คือต้องดื่มน้ำช่วยด้วยโอเคและอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่างสุดท้ายที่โบนึกขึ้นได้ตอนนี้ก็คือกินแบบบาลานซ์มากขึ้นแล้วโบก็แฮปปี้กับการกินมากขึ้นก่อนหน้านี้โบค่อนข้างสตริกมากนะคะเข้าจิมแล้วก็กินโปรตีนเยอะมากก็จะกลัวการกินแป้งมากๆแบบไม่ค่อยกินแป้งเลยคือโบกินแป้งแบบลิมิตมากคือเป็นคนกลัวการกินแป้งนะคะก็จะกินน้อยมากแทบไม่ค่อยกินเลยแต่ทุกวันนี้กินนะคะมีความสุขกับการกินโอเคค่ะทีนี้นะคะเราพูดถึงข้อดีแล้วเราจะมาพูดถึงข้อเสียบ้างค่ะหนึ่งเลยชัดเจนมากตอนที่เริ่มต้นเวลาไปทานข้าวกับคนอื่นเนี่ยคือแอบเกรงใจคนอื่นนิดนึงไปทานข้าวแล้วคือกินไม่ได้เลยทุกวันนี้นะคะทำมาเรื่อยๆโบรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือทุกคนเขาก็ทานแบบที่เขาอยากทานแล้วเราก็ทานแบบที่เราอยากทานต่างคนก็ต่างแบบ respect กันแล้วก็ไม่ได้แบบว่าบังคับให้จะต้องกินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่ามันก็โอเคนะคือทุกคนก็ซัพพอร์ตทุกวันนี้ทุกคนก็เริ่มเข้าใจว่ามันดีต่อสุขภาพแล้วเราก็ไม่ได้กินแบบเหมือนคนขาดสารอาหารโบก็กินครบนะคะที่บ้านก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงแล้วอย่างที่2นะคะเหมือนที่บอกว่าเข้าห้องน้ำวันอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันอาจจะน่ารำคาญได้นะคะทุกคนช่วงแรกก็คือเข้าบ่อยจนน่ารำคาญกระเพาะเรามันยังไม่ได้ชินกับการทานไฟเบอร์เยอะมันปั่นป่วนนะทุกคนก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยกว่าปกติวิธีแก้ของโบนะคะก็คือโบจะไม่ค่อยทานผักสดเปลี่ยนเป็นแบบอะไรที่ไฟเบอร์น้อยหน่อยขนมปังโฮลวีตแบบพวกมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างต่อไปนะคะเบื้องต้นเนี่ยเวลาที่เราเลิกทานเนื้อสัตว์มันก็จะไม่รู้ว่าจะทานอะไรใช่ไหมมันก็จะค่อนข้างมีความจำเจนะคะเบื่อบ้างแต่อันเนี้ยเราค่อยๆปรับได้ค่ะเริ่มแบบรีเสิร์ชเริ่มหาเมนูอาหารต่างๆเข้าไปดู YouTube ว่าแบบเขากินอะไรกันหาพวกเมนูใน Pinterest นะคะว่าแบบเมนูวีแกนเนี่ยเขาทานกันยังไงทุกอย่างนะทุกคนที่อยากกินนะคะแล้วนึกขึ้นได้ก็คือมีให้คุณกินง่ายมากๆแล้วมันก็ทำให้ชีวิตเราทำให้ชีวิตโบได้แหละดีขึ้นเยอะเลยนะคะทุกวันนี้คือแทบไม่มีปัญหาแล้วค่ะก็คือกินแล้วรู้สึกดีทุกวันนี้ค่อนข้างแฮปปี้กับอาหารที่กินมากๆแล้วก็สนุกกับการกินนะคะแบบสีสันสวยงามแล้วก็กินแล้วรู้สึกดีก็คือแบบแฮปปี้มากอย่างที่4นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากอย่างหนึ่งนะคือการทานโปรตีนมันไม่ได้เข้าถึงง่ายเหมือนกับแบบโอเคกินไข่กินไก่กินอกไก่ไม่รู้ดิสำหรับโบตอนแรกมันค่อนข้างยากในการกินเพราะว่าโบไม่ชินเลยมั้งกับการกินโปรตีนจากพืชเยอะๆเราสร้างกล้ามเนื้อเนื่องจากว่าโบนะคะเป็นคนท้องค่อนข้างเซนซิทีฟกับการทานถั่วต่างๆโบทานเยอะๆมันจะทำให้โบท้องอืดก็เลยต้องปรับว่าโอเคต้องทานปริมาณเท่านี้มีวิธีการกินแบบนี้แบบนู้นแบบนั้นก็อันนี้มันแล้วแต่บุคคลไปคือทุกวันนี้โบยังไม่ใช่แบบโบก็ยังไม่เพอร์เฟกต์ก็กำลังเรียนรู้อยู่ค่อยๆหัดไปนะคะคือ5 ปีที่ผ่านมาตอนนี้คือแบบดีขึ้นเยอะแล้วอย่างที่5ราคาแพงอันนี้เป็นเรื่องจริงและก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอาหารวีแกนหลายๆร้านนะคะราคาแพงกว่าอาหาร
ารปกติเยอะเลยเท่า2เท่าเลยนะทุกคนอันนี้โบก็เข้าใจได้นั่นเป็นเหตุผลที่ทุกวันนี้นะคะโบเริ่มทำอาหารเองแล้วก็รู้สึกดีเพราะว่าเรารู้ว่าเราใส่อะไรลงไปในอาหารเราบ้างทุกวันนี้ก็คือกลายเป็นว่าเป็นคนทำอาหารแล้วค่ะจากที่เมื่อก่อนไม่ทำอาหารเลยประหยัดเงินได้เยอะอีกอย่างหนึ่งนะคะมันจะมีวิตามินที่มีในสัตว์เท่านั้นก็คือวิตามิน B12 นะคะไม่ใช่มีในสัตว์เท่านั้นสิมีในพืชเหมือนกันแต่มันอาจจะเข้าถึงยากนิดนึงนะก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่โบจะทานเป็น nutritional yeast นะคะมันจะเป็นผงสีเหลืองๆเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เอามาใส่กับพวกแบบเวลาเราทำสปาเกตตี้เลยเนี่ยค่ะทำให้ทุกอย่างมันครีมมี่มากขึ้นมันก็จะเป็น substitute ของวิตามิน B12 ได้นะคะสรุปแล้วนะคะคือตอนนี้โบก็ไม่ได้แบบเฮ้ยเป็นวีแกนหรือว่างดทานเนื้อสัตว์อะไรไปเลย 100% นะคะแต่ว่าเราก็มีความพยายามแล้วก็เป้าหมายก็คือแบบว่าสักวันหนึ่งหวังว่าเราจะสามารถแบบเป็น plant based ได้ 100% จริงๆนะคะแต่โบคิดว่าการที่แบบเราอยากจะทำหรือว่ามีจิตใจที่ต้องการที่จะเริ่มทำหรือว่าเริ่มเปลี่ยนตัวเองเนี่ยมันก็ดีพอแล้วนะคะแล้วเราก็ต้องหัดตัวเองต่อไปเหมือนการออกกำลังกายนะคะทุกคนเราก็ต้องค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดนะตอนแรกมันอาจจะยากหน่อยแต่ว่าพอเราทำไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็จะง่ายขึ้นนะคะทุกวันนี้ก็คือคนถามว่าเฮ้ยไม่อยากกินนู่นไม่อยากกินนี่หรอมันเหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ของโบแล้วอะคือโบเฉยๆอะแต่ละคนอะจะต้องมีคำตอบของตัวเองในใจอะมันจะต้องมีเหตุผลของตัวเองที่แบบทำให้เราอยากทำอะไรแบบนี้แล้วมันก็จะยั่งยืนเหตุผลของโบอาจจะไม่เหมือนกับเหตุผลของทุกคนก็ได้เราอาจจะต้องหาแบบแรงบันดาลใจนั้นนะคะให้เราอยากทำเองยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้โบด้วยนะคะเป็นกำลังใจแล้วก็ subscribe เพื่อเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ